านมาแล้วนะคะปลาเป็นแบบนี้เลยทุกคนคนเยอะต่อแถวเยอะมาก ตรงนี้คือหาดลับนะคะ ตรงซอยนาเกลือ18พัทยานะข้อกระสอบเขา38รอบเอาจริงๆก็น่าจะเฉพาะร้านแบบร้านสกีอืมอืมอันนี้ก็คือไม่เย็น อันนี้ปลาอินทรีนะคะอืมปลาอินทรีอร่อยมีเอ็นหอยแบบนี้เลยอืมถ้าใครอยากกินแบบจึ้งๆเต็มๆแนะนำไปบุฟเฟ่ต์ค่ะตัวไหนครับถ้าเป็นตัวจี้หรอก